ฟังเสียงนกกำลังรื่นเริงด้วยกันสิมานั่งก่อนแล้วดูดอกไม้ที่บนผีบ้านลมได้พัดโชยผ่านไปทิ้งเศษฝุ่นไว้ตามทางมันเป็นความผิดเธอใช่ไหมยืนอยู่ห้องโถงนี้ด้วยกันคงไม่มีใครคิดว่าจะเป็นแบบนี้เพราะอย่างนั้นฉันเลยอยากถามเธอว่าเธอนั้นต้องการอะไรฉันเคยคิดว่าในตอนนั้นเราควรเป็นเพื่อนและมีความสุขด้วยกันกินของแย่ๆหัวเราะด้วยกันเราย้อนกลับไปได้ไหมถ้าหากเธอยังฟังฉันอยู่โปรดรีเซ็ตหน้าไทม์ไลน์และลืมเรื่องราวทั้งหมดนี้เถอะนะแม้เธอจะทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวเธอหมดสิ้นมองดูใบหน้าของเธอสิมันบอกกับฉันว่าฉันใจดีต่อไปไม่ได้อีกแล้วลองกลับไปแก้ไขตัวเธอให้ดีขึ้นสิพอเถอะโปรดอย่ากลับมาถ้าเป็นเพื่อนกันได้โปรดมาฟังเสียงนกที่กำลังรื่นเริงกันสิมานั่งก่อนแล้วดูดอกไม้ที่กำลังผลิบานลมได้พัดโชยผ่านไปทิ้งเศษฝุ่นไว้ตามทางเธอทำมันได้อย่างไรคุณพยายามบอกแซนว่าฉันขอโทษแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังคงเหลือแสงแห่งความหวังเธอจะทำสิ่งที่ถูกต้องไหมได้โปรดเถอะถ้าได้ยินช่วยเปลี่ยนใจได้ไหมมาฟังเสียงนกกำลังรื่นเริงด้วยกันสิมานั่งก่อนแล้วดูดอกไม้ที่กำลังผลิบานมันช่างงดงามคุณบอกแซนท่านขอโทษเอาวิญญาณท่านไปและแก้ไขความผิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเธอลืมอะไรไปหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นแตกสายฆาตกร